ท่านครับวันนี้กลับมาพบกับน้าหนุ่ยคุยขยะกันนะครับในคลิปนี้เป็นโครงชั้นวางรองเท้าอีกแล้วนะครับจะนำตัวโครงชั้นเนี่ยมาใช้งานกันนะครับผมก็นำตัวในกล่องนี้ครับโอเคครับเรามาดูกันนะครับที่จะใช้นะครับ1 กล่องประกอบด้วยตัวของชั้นวางรองเท้าก็จะมีผ้าคลุมนะครับเราไม่ได้ใช้ครับทีนี้จะนำตัวส่วนท่อนะครับเป็นท่อสั้นแล้วก็ท่อยาวเดี๋ยวเรามาดูจำนวนกันอีกทีนะครับผมโอเคครับติดตามชมกันนะครับประยุกต์จากชั้นวางรองเท้านะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างนะครับผมเผื่อใครสนใจชุดนี้เหมือนกับที่เราใช้นะครับแล้วก็มา DIY กันครับโอเคครับติดตามชม